ป่ะอยากดีป่ะพี่อยากดีแล้วไปเลยหรอเราไปช่วงนี้เลยไหมได้ไหมต้องเรียนเราว่ามันมีอยู่แล้วไงแต่ว่าแต่ถ้าไปเปลี่ยนชุดมันเยอะเรื่องมากสาวถ่ายรูปโชว์ธรรมชาติมีลูกผู้สาวคนนึงที่มาลัตตี้คุณเปลี่ยนไปร้านนั้นมั่งก็ได้ร้านที่ตรงนี้เป็นผู้ใหญ่สวิตใช่ไหมเหรออันนี้เต้นเก่งกว่าทุกคนแล้วก็พอควรก็พอเข้านั่งหมดเลยนั่งไปหมดแล้วรถไฟไม่ได้ไม่ใช่ขอโทษกินข้าวไม่ยังไม่ได้โทรหาเดี๋ยวหนูวันนี้หนูลองโทรหาคุณนัทนะถ่ายไอดีโค้ดแล้วยังไม่ได้โอ้ยหนูว่าสุดเลยอ่ะไปเลยเนี่ยถึงก็ถ่ายดีใช่ไม่อาบแล้วค่ะเดี๋ยวสวยหนูว่าสวยก็วันนี้เสื้อเหมือนกันเด้ใช่เสื้อเขาเหมือนกันเลยอ่ะแล้วก็พี่หนูก็เหมือนกันได้นะไม่ใช่เขาซื้อราคากันแต่พี่อยากไปซื้อกับเขานี่ดูท่านี้พี่อยากไป